ในโลกนี้ไม่มีใครอยากเจอทุกข์ไม่มีใครอยากผิดหวังเสียใจเจ็บป่วยสูญเสียหรือถูกบีบคั้นจากสถานการณ์ต่างๆแต่ในขณะเดียวกันไม่มีใครในโลกที่หลีกหนีทุกข์ได้พ้นทุกคนต้องเจอเหมือนกันไม่ว่ารวยจนหนุ่มแก่เก่งไม่เก่งหรือมีภูมิธรรมระดับใดแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นก็คือทุกข์ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเราทุกข์มาเพื่อสอนเรา 1. ทำไมทุกข์จึงเป็นครูที่แท้จริงครูที่ดีคือครูที่ทำให้เรามองเห็นความจริงของตัวเองและทุกข์ก็ทำหน้าที่นั้นได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดลองสังเกตดูเวลาที่เราสุขจนล้นเรามักจะไม่หันกลับมาดูใจตัวเองแต่เมื่อไหร่ที่เราทุกข์ใจมันจะหันกลับเข้าข้างในทันทีความเศร้าทำให้เรามองเห็นความผูกพันความเสียใจทำให้เรามองเห็นความคาดหวังความกลัวทำให้เรามองเห็นความยึดติดและความโกรธทำให้เรามองเห็นตัวตนที่ต้องการควบคุมทุกอย่างทุกข์ทำให้ความจริงของชีวิตโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำให้เราเห็นถ้าไม่ทุกข์เราแทบไม่มีวันรู้จักตัวเองจริงๆเลย 2. ทุกข์สอนบทเรียนอะไรแก่เรา 1. ทุกข์สอนให้รู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยงสุขไม่ถาวรทุกข์ก็ไม่ถาวรทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเมื่อเข้าใจความจริงนี้เราจะเริ่มวางใจในสิ่งต่างๆได้อย่างเบาสบายขึ้น 2. ทุกข์สอนให้รู้ว่าทุกอย่างมีเหตุไม่มีทุกข์ใดเกิดขึ้นลอยๆทุกข์เกิดเพราะเหตุเพราะเงื่อนไขถ้าเราค่อยๆดูอย่างนักวิทยาศาสตร์เราจะเริ่มเห็นว่าทุกข์นี้เกิดจากความคิดเราเองทุกข์นี้เกิดจากความกลัวเก่าๆทุกข์นี้เกิดจากการอยากควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ 3. ทุกข์สอนให้เราเติบโตเพราะชีวิตที่ไม่เคยเจอทุกข์เลยไม่เคยเติบโตไม่แข็งแรงไม่ลึกซึ้งเหมือนต้นไม้ที่ไม่มีลมฝนก็ไม่เคยหยั่งรากลงดินอย่างมั่นคง 3. เมื่อเรากล้าที่จะมองทุกข์ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนทันทีการมองทุกข์ไม่ใช่การจมอยู่กับความเศร้าแต่คือการเห็นมันตามความเป็นจริงแบบไม่ตัดสินไม่กลัวไม่หนีเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่มองปรากฏการณ์ด้วยใจที่เป็นกลางพอเรายอมรับความจริงว่าตอนนี้เรากำลังเจ็บตอนนี้เรากำลังกังวลตอนนี้เรากำลังไม่พอใจทันทีที่เห็นชัดๆความทุกข์จะเริ่มคลายตัวลงโดยธรรมชาติทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะความทุกข์เติบโตได้ด้วยความไม่รู้แต่เมื่อแสงสติส่องเข้าไปความไม่รู้ก็ค่อยๆหายไปพอความไม่รู้หายทุกข์ก็หมดอำนาจการเห็นทุกข์คือการเริ่มตื่นและการตื่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง 4. วิธีง่ายๆที่จะฝึกให้ทุกข์เป็นครูได้จริงวิธีที่ 1 หยุดวิ่งหนีเมื่อมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นลองบอกตัวเองเบาๆว่าหยุดก่อนขอดูมันสักครู่เพียงการหยุด5 วินาทีเราจะเริ่มเห็นความจริงบางอย่างแล้ววิธีที่ 2รับรู้อารมณ์แบบเป็นเพื่อนไม่ใช่เป็นศัตรูพูดกับตัวเองว่านี่คือความรู้สึกไม่ใช่ตัวเราความรู้สึกมาแล้วก็ไปแต่เราไม่จำเป็นต้องไปเป็นมันวิธีที่ 3ถามใจอย่างอ่อนโยนว่าอาการนี้เกิดจากอะไรไม่ใช่วิจารณ์ตัวเองแต่สังเกตอย่างนักเรียนเมื่อรู้เหตุเราจะรู้วิธีดับเหตุเองโดยอัตโนมัติวิธีที่ 4ขอบคุณทุกบางครั้งแค่เราบอกกับตัวเองว่าขอบคุณที่มาสอนนะใจเราจะอ่อนโยนและเปิดพื้นที่ให้สติทำงานได้ดีขึ้นทันที